อัดไปแล้วมันหลุดก็เลยต้องมานี่แหละผมไม่รู้มันจะหลุดหรือเปล่าโทรศัพท์ก็ดูแล้วยังดีผมปิดเอฟเฟกต์ไว้ดีกว่าเมื่อกี้ผมกดปิดเลยผมก็ไม่รู้เลยโดน2 ตัวลองไปแล้วคนมันจะแหลกนิดหน่อยนะผมน่าจะอัดไว้เต็มคลิปเลยผมน่าจะอัดมันไม่จบผมจะเอาส่วนนั้นให้ดูก่อนแล้วกันเพราะว่ามันก็น่าจะหลายในเมดานึงนี่ผมเลยก็น่าจะประมาณ16 นาทีนี่แหละผมวางดูก่อนดีกว่าจะได้ป้องกันฐานก่อนน่าจะดูได้ถึงแค่10 เวฟนะทุกคนผมก็จะโหลดเพราะผมอยากดูเดี๋ยวเพราะอยากโหลดตอนแรกก็จะว่าจะตั้งแต่พรุ่งนี้เลยแหละแต่พรุ่งนี้มีงานเยอะเกินไปไม่ไหวอัดทีเดี๋ยวก็โดนเรียกใช้อัดตอนตี 4แล้วก็ลงตอนตี 4ไม่ลำบากเพราะตอนนี้ยังเป็นโทรศัพท์ง่ายๆอยู่แต่ล้อเถอะร้อยแม่ผมซื้อของให้ผมก่อนเดี๋ยวผมจะมาอัดคลิปแน่นอนเชื่อผมสิไม่เชื่อผมเชื่อใจผมจะมาแน่นอนจะได้ยาวขึ้นมีประสิทธิภาพขึ้นผมจะเรียนต่อด้วยคนเผื่อถ้าผมทำจริงจังมากขึ้นมาผมจะลองทำว่ามันจะได้ไหมถ้ามันไม่ได้ผมจะละทิ้งมาดูกันว่าเว็บสิทธิ์ที่ดีอยู่ไหมทุกคนตอนนี้ผมยังตัดต่อไม่เป็นนะเพราะฉะนั้นผมจะเงียบไปก่อนเพื่อให้ไอ้ที่ผมอัดอยู่เนี่ยมันไม่หลุดเดี๋ยวผมพอเล่นเสร็จถ้ามันยังอยู่ผมจะปิดรอไปครับทุกคนรอไปดูกดเดี๋ยวผมได้เงินเยอะรอว่าอัปเกรดไททันซีมาแมนตูมันง่อยไม่คิดว่าของการอัดผมกากมากคอมเมนต์การอัดของผมมันโคตรกากเลยก็ร้อนอัพตัวทุกคนอัพตัวให้หมดตอนนี้OS 14นะครับเดี๋ยวเล่นยาวๆไปเลยเว็บสุดท้ายดีกว่าตั้งแต่เว็บ40ผมจะเงียบเลยนะก็ดูไปก่อนแล้วกันผมอาจจะพูดบางผมจะพูดไปเพื่อไม่ให้ทุกคนอัพตัว
เปิดเสียงคนให้มันได้ยินหน่อยผมจะได้ยินด้วยปิดเสียงก่อนผมไม่กลัวผมไม่ยินผมไม่ได้ยินก็เลยผมจะวางตอนนี้เลยผมวางตรงนี้ดีกว่าถ้า
มันจะหลุดแล้วโอ้โหเย็นเลย
คนเสร็จแล้วและคลิปก็จบแล้วด้วยไฟล์600ผมไม่รู้สภาพถ้าผมอ่านในคอมแล้วผมอ่านแบบไม่เกินนี้หรอกโอเคไปแล้วนะคนบ๊ายบาย